วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ The Action ครับผมวันนี้พี่แฮมจะมา reaction ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับ Official Trailer นะครับของซีรีส์เรื่อง Midnight Museum ครับพิพิธภัณฑ์รัตติการครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะอยู่ในpipeline นะครับผมที่เตรียมจะ reaction ในเดือนนี้นะครับผมเพราะว่าซีรีส์ที่ฉายอยู่จันทร์อังคารตัวนี้ก็คือเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือ Warp Effect นะครับกำลังจะจบลงนะครับผมซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าจันทร์อังคารฉันจะว่างเปล่าเรื่องใหม่มาก็น่าดูเหมือนเดิมนะครับคือไม่ว่างแล้วนะครับผมก็คือMidnight Museum นั่นเองพิพิธภัณฑ์รัตติการซึ่งตัวเอกของเรานะครับที่เล่นก็คือน้องกันนะครับผมแล้วก็พี่ต่อคณภพนะครับรวมถึงตัวละครอื่นๆอีกนะฮะที่เข้ามาร่วมสร้างสีสันกันในซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งเราเห็นตั้งแต่ตอนเปิดตัวตอนที่เป็นไพลอตไปนะครับผมในงานของ GMTV ปี 2023 เรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆตรงที่ว่ามันมีความลึกลับอะไรบางอย่างอยู่มันมีความน่าทวินหาอะไรบางอย่างอยู่มันเหมือนคล้ายๆกับเรื่องของแบบตอนที่ดูไพลอตตอนนั้นเหมือนมีความแบบโฮเทลเดลูน่านิดๆอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนชวนมาทำงานที่โรงแรมของฉันอะไรเงี้ยนี่มีความมาชวนมาทำงานที่พิพิธภัณฑ์ของฉันอะไรแบบนั้นมีความคล้ายๆกันอยู่ซึ่งเดี๋ยวขอไปดูเทรลเลอร์กันก่อนว่าเทรลเลอร์เต็มๆเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะมาอ่านเรื่องย่อกันเนาะว่าเรื่องย่อเป็นยังไงตัวละครเป็นอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวลองมาเดาเรื่องกันนิดหน่อยแล้วกันว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV นะฮะที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับOfficial Trailer ครับ Midnight Museum พิพิธภัณฑ์รัตติการครับผมไปเลยพี่ต่อหล่อมากโดมตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยไม่ต้องมาทำงานที่ร้านแล้วนะนี่อาจจะเป็นแก้วสุดท้ายที่ผมจะได้ทำไม่ลองชิมกาแฟสักหน่อยเหรอครับแล้วหลังจากนี้จะทำอะไรต่อมาทำงานกับฉันสิขอต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์รัตติการผมไตรภพครับตามผมมาไตรภพเป็นพนักงานใหม่เหรอ นายไม่กลัวผีใช่ไหมที่นี่มีผีด้วยเหรอ มากกว่าผีก็มีนะ พวกมันมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเองนายเข้ามาที่นี่ทำไมโดมนี่นายทำอะไรอุดาครับของส่วนใหญ่ที่หายไปจะเป็นของที่อยู่ในโซน 16 ทั้งหมดเลยครับของอาถรรพ์ของนายสร้างเรื่องอีกแล้วนะผมเป็นต้นเหตุผมจะไปเอาทุกอย่างคืนฝากบอกเขาด้วยว่าผมรับผิดชอบแล้วโอ้น้องปุณกลับมาอีกแล้วโดมนี่นายเป็นใครกันแน่พวกคนที่โดนคำสาปก็รอคอยใครสักคนมาปลดปล่อยด้วยกันทั้งนั้นแหละนี่ต้องคิดว่าเป็นโดมเหรอก็โดมนะโดมเหมือนคนนั้นมากเกินไปผมขอเตือนอะไรคุณกระทาหน่อยนะครับว่าโลกที่เราอยู่เป็นโลกที่อันตรายและถ้าคุณต้องเสียคุณโดมไปอีกคนหนึ่งผมหวังว่าคุณจะไม่คิดทำอะไรโง่ๆนะครับการที่นายเชื่อมต่อกับของอาถรรพ์บ่อยๆสุดท้ายตัวนายเองนั่นแหละที่จะกลายเป็นของอาถรรพ์ตัวเองอยากเป็นของสะสมของฉันหรือไงคุณเป็นใครไม่สำคัญหรอกว่าฉันเป็นใครฉันจะเอาทุกอย่างไปจากคุณราชินีดวงจันทร์ผลงานที่นายต้องเดินในอีกยาวไกลชีวิตของนายก็เหมือนหมากในเกมกระดานที่ยิ่งใหญ่นายจะได้พบเจอคนที่เหมือนนายพวกเราต่างมีชะตาชีวิตที่เหมือนกันโอ้ไบรท์ก็เล่นด้วยหลังไพ่เป็นดวงจันทร์สวยมากเลยเหมือนหลังไพ่ยิปซีเลยไม่ใช่หลังไพ่หัวเรื่องที่เป็นพระจันทร์นะครับสวยมากโอเคครับ6 มีนาคมนะครับผม2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM25แล้วก็ย้อนหลัง4 ทุ่มครึ่งทางช่องทางวิวนะครับผมทุกวันจันทร์อังคารโอเคเรื่องราวนะครับผมเดี๋ยวขออ่านเรื่องย่อแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงเนื้อเรื่องกันนิดนึงนะฮะเรื่องย่อเนี่ยมันบอกว่าจริงๆคุณโดมเนี่ยน้องโดมของเราคือน้องกันเนี่ยครับผมในเรื่องเนี่ยก็คือว่าเขาเป็นเหมือนกับพนักงานร้านกาแฟเสร็จแล้วว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะร้านกาแฟก็โดนปิดไปเขาก็เลยทำกาแฟให้แก้วสุดท้ายซึ่งลูกค้าประจำที่มาที่ร้านนี้ก็คือคุณคทานะครับผมก็คือพี่ต่อธนภพของเราก็จะเป็นลูกค้าประจำซึ่งเป็นลูกค้าที่เข้ามาในร้านนี้แต่ก็ไม่เคยกินกาแฟเลยเหมือนกับสั่งกาแฟมาแต่ตั้งไว้เฉยๆแล้วพอเขาเห็นว่าน้องโดมจะต้องแบบไม่มีงานทำต่อก็เลยชวนมาทำงานนะครับผมที่
พิพิธภัณฑ์รัตติการด้วยกันซึ่งการมาชวนมาทำงานเนี่ยก็คือกลายว่าพอมาทำงานคืนแรกเนี่ยเขาก็ได้เจอกับคนที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์มีใครบ้างก็คือมีไตรภพนะฮะก็คือน้องเฟยเล่นนะครับผมซึ่งไตรภพเนี่ยก็จะเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์นะครับผมแล้วก็คอยดูแลโดมนะครับว่าแล้วคอยเตือนโดมว่าอย่าไปยุ่งกับโซนที่16โซนที่16ก็คือโซนที่เมื่อกี้เขาพูดถึงกันในเทเลอร์เนาะว่าเป็นโซนที่จะเก็บของอันตรายเข้าไว้ซึ่งสุดท้ายก็ต้องไปเกี่ยวอยู่ดีเพราะว่าจูนเนี่ยก็คือน้องน้ำตาลเนี่ยเป็นคนบอกว่าเธอรู้จักแบบตำนานของว่ามีเรื่องราวของเจ้าสาวชุดแดงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเธอสนใจไหมลองเข้าไปดูสิซึ่งเป็นโซนอันตรายซึ่งพอเขาไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยมันก็เลยกลายว่าตัวเขาไปปลดปล่อยของที่เป็นอาถรรพ์ที่ถูกเก็บไว้ในโซน16ออกไปหมดเลยทำให้ตัวละครเขาทั้ง2ตัวเนี่ยทั้งตัวคาทาเองแล้วก็ตัวโดมเนี่ยต้องร่วมกันในการที่จะไปตามเก็บของอาถรรพ์เหล่านั้นนะกลับมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิมนะครับผมแต่ก็ถูกแทรกแซงโดยคนที่เป็นเหมือนกับไม่หวังดีนั่นคือสายป่านนะครับในบทของอันทิกาซึ่งจะเข้ามาเป็นเหมือนกับว่าสาวแบบว่าเขาเป็นรูปไพ่ไฮเพรเทสอะก็คิดว่าจะเป็นแบบว่าตัวแทนของแบบว่าเจ้าสาวราชินีแห่งดวงจันทร์เลยแบบนี้หรือเปล่าก็อาจจะเป็นแบบเขาจะเป็นแบบแนวด้านดักนิดนึงมีความลึกลับหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีจุดประสงค์ที่ซ่อนเร้นอยู่ของตัวละครตัวนี้ก็ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นต่างๆนานาครับที่ต้องตามต่อกันในซีรีส์ว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคทีนี้ตัวละครหลักๆที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีตัวละครหลักๆอยู่ประมาณ6ตัวนะครับผม1คือคาทาก็คือต่อคณะภพถูกไหมครับก็เป็นแบบว่าชายหนุ่มซึ่งมีอำนาจลึกลับเจ้าของพิพิธภัณฑ์รัตติการแล้วก็เป็นคนที่มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ลึกลับไปหมดเลยนะครับผมส่วน2เนี่ยก็คือน้องกันอัฏฐพันธ์นะครับผมในบทของโดมเนี่ยก็เป็นแบบว่าเด็กหนุ่มร้านกาแฟที่มีความสามารถพิเศษของเขาคือสามารถที่จะดึงอำนาจลี้ลับอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ออกมาได้เพราะว่าในเรื่องเทรลเลอร์เนี่ยพยายามจะบอกอยู่ว่าเขามีความสามารถพิเศษบางอย่างที่สามารถที่จะลิงก์กับของอาถรรพ์ได้ก็เลยต้องให้ตัวโดมเป็นคนคอยช่วยตามหาของเหล่านั้นอะไรเงี้ยพอเขามีเซนส์บางอย่างที่เชื่อมถึงกันแต่การที่รับของเหล่านั้นมาตลอดเวลาก็ทำให้เขาอาจจะกลายเป็นของอาถรรพ์ซะเองแล้วอาจจะต้องกลายเป็น new collection ใหม่ของพี่คาถาก็ได้อันนั้นคือเรื่องที่ตัวละครที่2ตัวที่3คือเฟยนะครับผมในบทของไตรภพเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชายหนุ่มนะครับผมผู้มีความสุขุมเลยก็มาพร้อมอำนาจที่แบบเพียงหนึ่งเดียวอำนาจเพียงหนึ่งเดียวคืออะไรไม่แน่ใจนะครับผมคนที่3คือน้ำตาลนะครับผมในบทของจูนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบสาวสวยสดใสนะครับผมแต่สายตาของเธอเนี่ยจะแฝงความเศร้าเอาไว้อยู่แล้วก็น่าจะเป็นพนักงานในพิพิธภัณฑ์เหมือนกันคนที่5น้องพลอยณภัทรนะครับผมในบทของแบมนะครับคนนี้เป็นแบบว่าตำรวจสารวัตรหญิงนะครับผมแล้วก็คอยตามพิสูจน์ความจริงต่างๆซึ่งเราเห็นในเทรลเลอร์เนาะเป็นตำรวจที่คอยสืบเรื่องราวต่างๆที่มีคนตายซึ่งคนตายเหล่านั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับอาถรรพ์ต่างๆที่จะหลุดออกไปโอเคแล้วก็คนสุดท้ายคือสายป่านนะครับในบทอันทิกาเนี่ยก็เป็นหญิงสาวลึกลับที่ศรัทธาอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็ยังไม่รู้เขาศรัทธาอะไรนะครับอาจจะเป็นด้านมืดหรือศาสตร์มืดก็ได้โอเคทีนี้จากการที่ดูเทรลเลอร์มาเนี่ยความรู้สึกคือน่าสนใจมากๆนะครับผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคล้ายกับแบบพวกกิฟเต็ดหน่อยๆแต่ก็ให้กลิ่นอายแบบนั้นแต่ดูแฟนตาซีกว่ารู้สึกว่ามันมีความคล้ายๆกับเราดูซีรีส์เกาหลีที่เหมือนกับว่าพวกตามหาของเวทมนต์ลึกลับหรือแบบพวกบ้านเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีหลายเรื่องของเกาหลีที่เคยทำแบบนี้มานะครับไม่ว่าจะเป็นคล้ายๆแบบโฮเทลเดลูน่าหรือจะมีเราจำชื่อเรื่องไม่ได้ที่แบบว่าเป็นแบบบ้านเวทมนต์ที่เหมือนกับว่าเป็นร้านอาหารที่แบบว่าทำเครื่องดื่มหรือทำอาหารสักอย่างมาแล้วให้คนกินแล้วคนจะสามารถที่จะสำเร็จตามสิ่งที่ตัวเองฝันไว้อะไรแบบนั้นที่จะมีคล้ายๆกลิ่นอายอะไรแบบนั้นอยู่หรือจะมีความคล้ายๆกับแบบพวกแบบไนเทลฟ็อกซ์ที่ต้องตามหาของที่มันเป็นของอาถรรพ์อะไรแบบเนี้ยซึ่งเราสึกว่ามันมีความละไมคล้ายแต่มันก็มาอยู่ในบริบทของไทยซึ่งคนไทยมันก็เป็นพวกเรื่องของการเล่นของแล้วเนาะชื่อเรื่องของการเล่นของอยู่แล้วซึ่งมันก็จะมีความแบบแฟนตาซีในมุมของคนไทยซึ่งเราว่ามันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครที่เป็นตัวละครประกอบที่เข้ามาแต่ละ EP เราคิดว่าน่าจะเป็นของอาถรรพ์ชิ้นหนึ่งก็คงเกี่ยวกับตัวละครตัวหนึ่งเราจะเห็นว่าขนนักแสดง GMTV แบบมากฝีมือมาขับข้างมากไม่จะเป็นลีฐานนัทนะครับผมน้องนั้นนนท์อย่างงี้ไบรท์ก็มานะครับผมซึ่งสำหรับเราสึกว่าน่าสนใจมากๆในการที่แต่ละเรื่องแต่ละของอาถรรพ์มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรแล้วมันเป็นการไปตามหาสิ่งนั้นน่ะและสิ่งนั้นมันทำอะไรได้ของพิเศษเหล่านั้นมันทำอะไรได้ทำไมต้องไปเอาสิ่งนั้นมาอะไรเงี้ยตรงนี้เราสึกว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยเคยเห็นในซีรีส์ไทยเท่าไหร่อาจจะเห็นในซีรีส์เมืองนอกแต่เรากำลังเห็นสิ่งนั้นในเมืองไทยในบทของคนไทยและนักแสดงไทยเล่นอย่างหนึ่งเราได้นักแสดงที่มากฝีมือหลายคนมาร่วมในซีรีส์เรื่องนี้รวมถึงตัวเอกของเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ต่อหรือน้องกันนะครับผม2คนนี้ก็คือเล่นกันเก่งมากอยู่แล้วอะเราคงแบบมั่นใจในฝีมือได้เลยแล้วก็คิดว่ามั่นใจในการแสดงของพวกเขาได้เลยครับในเรื่องนี้แต่ที่สำคัญคือซีรีส์มันมีความพูดถึงความนอกจากเรื่องที่มันต้องตามหาของอาถรรพ์แล้วอะครับผมมันจะมีเส้นเรื่องอีกเส้นเรื่องนึงที่มันเผยออกมาในเทรลเลอร์นิดนึงคือการที่ตัวละครตัวเนี้ยอย่างตัวคาทาเนี่ยต้องมาอยู่บนโลกเนี่ย
มันมีจุดหมายบางอย่างมันมีจุดประสงค์บางอย่างที่ต้องมาอยู่ที่นี่ต้องมาแบบมันเหมือนเป็นคนตัวละครที่อยู่อีกมิตินึงหรืออยู่อีกภพนึงหรืออีกภพภูมินึงอะไรเงี้ยแต่การที่เขาต้องมาอยู่ในโลกเนี่ยมันมีจุดประสงค์บางอย่างที่ต้องเข้ามาแก้ไขอะไรบางสิ่งแล้วเหมือนกับว่าหรือเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนบนโลกก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นคนบนโลกนั่นแหละแต่โดนคำสาปคล้ายๆกับโฮเทลเดลูน่าที่เหมือนกับแบบต้องถูกคำสาปอาถรรพ์ให้อยู่เป็นพันปีไม่สามารถจะไปไหนได้อะไรเงี้ยจนกว่าจะพบกับคนรักหรือว่าอะไรแบบนั้นนะครับผมหรือจะว่าถึงจะสามารถที่จะหลุดออกไปจากวงจรตรงนี้ได้อะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันจะมีความอะไรบางอย่างซึ่งเป็นการที่เกี่ยวข้องกันระหว่างตัวคาทากับตัวโดมแล้วรู้สึกว่าโดมอาจจะเป็นเหมือนแบบเด็กน้อยแห่งโชคชะตาหรือว่าเด็กที่มีผลหรืออิทธิพลต่อตัวคาทาหรือเป็นคนที่ผูกพันกันมานานเพราะมีประโยชน์ที่แบบว่าเขาคือคนนั้นคนอะไรสักมันมีประโยชน์อะไรแบบนั้นอยู่เนาะซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าโดมอาจจะเป็นคนที่คาทาเฝ้าตามหามาอยู่แล้วตลอดก็ได้นะครับผมซึ่งอาจจะเป็นคนที่ปลดล็อกคำสาปของตัวคาทาก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เสียโดมไปอาจจะเป็นสิ่งที่คาทาไม่ยอมเสียไปก็ได้เพราะว่ามันมีประโยคว่าหากคุณเสียคุณโดมไปอีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะเสียศูนย์ได้คุณอาจจะคิดทำอะไรที่มันแบบไม่ดีได้อะไรเงี้ยตามที่ตัวไตรภพเป็นคนพูดเราเลยคิดว่ามันน่าจะมีความอะไรบางอย่างซึ่งโดมเป็นตัวละครที่สำคัญซึ่งทำให้ถูกพรหมลิขิตหรือถูกอะไรบางอย่างให้มาโคจรเจอกับโทคาทาอีกในตอนนี้ทีเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าโดมคือใครคนนั้นที่มีผลต่อคาถาในแบบไหนก็ต้องรอไปดูในเรื่องนะครับผมซึ่งสำหรับเรานะมันจะมีความกลิ่นอายบางอย่างแล้วกันนะที่มันเหมือนกับเป็นกลิ่นอายของการที่เป็นความสัมพันธ์ของคน2คนที่คาถากับโดมมันผูกพันกันมาแต่เนิ่นนานอะไรเงี้ยแต่เราไม่แน่ใจว่ามันจะมีความเป็น Y หรือเป็น BL อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าการเล่าเรื่องของเขาค่อนข้างจะมีความแบบตัวละคร2ตัวนี้มีความผูกติดกันอยู่และเป็นความสำคัญต่อกันและกันอยู่นะครับผมเราเลยไม่แน่ใจว่าเรื่องมันจะเล่าไปถึงในรูปแบบไหนเป็นแค่มิตรภาพหรือเป็นความผูกพันกันในเชิงสัญญาหรือเป็นความผูกพันกันในเชิงของจิตวิญญาณหรือเป็นการผูกพันที่มากกว่านั้นนะครับผมตรงนี้แหละเทเลอร์ไม่ได้บอกแบบนั้นแต่เทเลอร์ทิ้งเหมือนกลิ่นอะไรบางอย่างไว้ให้เราไปแคะหรือไปดูตอนที่ซีรีส์มาว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนมากกว่าก็ต้องรอดูครับว่าเรื่องเนี้ยจะออกมาในโทนไหนแต่สำหรับเรานะคิดว่าความน่าสนใจมันอยู่ที่แฟนตาซีเนี่ยแหละและนักแสดงที่ขับข้างแล้วก็รวมถึงการแสดงของน้องๆเราจะเห็นน้องปุณอีกแล้วนะครับผมน้องกันตาดำอีกแล้วปุณนี่มาทุกเรื่องนะครับผมตาดำเนี่ยน่ากลัวมาก เราคงจะเห็นบทน้องกันในมุมของอื่นๆในรูปแบบอื่นๆที่เราไม่เคยเห็นรู้สึกว่าการแสดงแต่ละเรื่องที่มันผ่านมาของน้องกันมันจะมีความท้าทายขึ้นเรื่อยๆแล้วคิดว่าการที่กันมาเล่นเรื่องนี้มันน่าจะมีความท้าทายอะไรบางอย่างที่มันมากกว่าเรื่องก่อนๆในมุมอื่นๆเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามันจะเป็นมุมไหนนะครับผมส่วนการที่ต่อแถวผมมารับเนี่ยแสดงว่ามันต้องน่าสนใจมากๆในตัวบทแหละเราคิดว่ามันคงเป็นเรื่องที่ต่อรู้สึกว่าการที่ได้เล่นเรื่องนี้มันต้องแบบโอเคมันต้องรู้สึกว่ามันดีต่อตัวเขาแล้วมันก็ต้องดีต่อในรูปแบบของการแสดงของเขาด้วยรู้สึกมันต้องแบบท้าทายการแสดงของเขาอะไรบางอย่างแหละเขาถึงรับเล่นเรื่องนี้ก็คิดว่าเป็นแบบนั้นรอดูแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมกับ Midnight Museum นะครับไม่พลาด reaction แน่นอนนะครับเจอกันได้เลยนะครับวันที่6มีนาคมแล้วก็เป็นต้นไปนะครับซึ่งพี่แฮมน่าจะลง react หลังจากนั้น1วันนะครับผมก็คือจันทร์ก็ลงอังคารก็ลงพุธนะครับผมไปตามสเกดูนี้นะโอเคหวังว่าจะได้เจอกันนะครับผมตอนที่ซีรีส์ออนแล้วนะครับผมกับ Midnight Museum พิพิธภัณฑ์รัตติการถ้าใครกลัวจะหลุดหรือใครจะกลัวจะพลาดไปสามารถที่จะกดsubscribe นะครับผมรอไปได้เลยนะครับเดี๋ยววันนั้นมาเจอกันนะครับโอเคครับใครอยากมีตรงไหนเสริมเติมแต่งอะไรสามารถจะพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะรู้สึกว่าเรายังไม่อยากเดาเรื่องไปไกลมากเพราะว่าเรื่องมันเกี่ยวของอาถรรพ์เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันคงจะเป็นมินิสตอรี่ที่แทรกอยู่ในตัวสตอรี่หลักนะครับผมเหมือนกับที่เราเคยเห็นในซีรีส์เกาหลีที่เหมือนกับว่าแต่ละ1 EP คือ1มิชชั่นแต่ละ1 EP คือของอาถรรพ์1ชิ้นเพราะฉะนั้นการที่เขามี16ชิ้นนั่นอาจจะหมายความว่ามันต้องใช้16 EP หรือเปล่ามันจะยาวขนาดนั้นหรอเราจะแค่12 EP เราไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าถ้า16 EP ก็ค่อนข้างจะแบบใช้ประมาณ2เดือนอะไรเงี้ยเนาะ8ตอนอะไรเงี้ยเดือนละ8ตอนรอดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันตอนที่ซีรีส์ออนครับบ๊ายบาย